สบายใจแล้วกันนะจ๊ะเอาที่สบายใจแล้วกันนะใจเย็นๆค่ะ1 ตัวซื้อ1 ตัวมันถ่ายอยู่ตั้งนานแล้วก็ซื้อแล้วก็ถ่ายอีกถ่ายแล้วยังไม่พอใจก็ถ่ายอีกสบายใจกันไปเลยขยันเงินสบายใจกันเลยไม่มีค่ะไม่ใครมาที่ด้านชิ้นหลงด้านซ้ายนะครับไม่อะไรกี่บาท
20ค่ะเอาไปที่อ่ะมันเป็นกิ๊บมันเป็นแผงๆก็เหมือนเอามาตัวดูไปจับมาให้อ่ะ ลองกดได้นะคะเราไม่ได้คุณไม่ได้ไม่ค่ะใช้เดือนนะครับไม่มีหรอกก็สว่างอยู่ถ้าแบบว่าตัดเสร็จแล้วได้50 บาทลมเย็นๆพี่รอบสุดท้ายลงได้เลย50 บาทครับ50 บาทรอบต่อครับไอเรือมีนะขายเลยกลมลองกลม
เอียงเอ้ยเรือมันเอียงตาม เดี๋ยวใจเย็น ครับโชคดีทุกท่านครับ เพื่อไปดูแลน้องแม่ถือของให้ค่ะ